ซึ่งเด็กเราจะตอนไหนอ่ะตอนนาฬิกาปลุกแล้วก็ตอนที่โทรจะอธิบายนะมันเป็นยังไงก็คือเป็นคลื่นตามยาวแล้วก็เกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงแล้วก็มันสามารถถ่ายโอนพลังงานทำให้อนุภาคตัวการสั่นนั่นเอง ประกายเปล่งสีมันทำให้ฉันนั้นคิดว่าตกหลุมรักเธอไม่อา
จำวันของเรามีประโยชน์มากมายเช่นการเกิดขึ้นเสียงขึ้นอะไรอีกขึ้นไฟฟ้าขึ้นอะไรอีกลมน้ำ